เวลาทะเลาะกันคนฉลาดจะหยุดพูดก่อนคนที่รักคนอื่นจะหยุดฟังแต่คนที่รักตัวเองจะเอาแต่พูดอย่าได้ท้อเมื่อไม่เข้าใจกันเพราะในบางครั้งการทะเลาะกันก็เป็นโอกาสที่จะได้แสดงความรู้สึกเพื่อที่จะได้แก้ไขปัญหาร่วมกันบางทีเราคุยกันทุกเรื่องแต่ปัญหายังอยู่ที่เดิมเพราะเราเอาแต่พูดโดยไม่ฟังกันไม่มีใครเถียงกันแล้วจะเข้าใจกันมากขึ้นมีแต่จะยอมฟังกันและกันต่างหากถึงจะเข้าใจกันได้จริงๆเมื่อตกลงรักกันแล้วมีปัญหาไม่เข้าใจก็ควรปรับความเข้าใจกันเอาใจเขามาใส่ใจเราใช้คำพูดที่คิดก่อนพูดอย่าใช้คำพูดที่ว่าเพราะฉันเป็นของฉันแบบนี้มันจะลดความรู้สึกดีๆที่มีต่อกันความเข้าใจเป็นสิ่งสำคัญสำหรับทุกคู่รักเราต้องเรียนรู้และยอมรับความแตกต่างของกันและกันให้ได้โดยเฉพาะข้อเสียคนเราไม่ได้รักกันมากหรือน้อยเพราะเป็นคนเก่าหรือคนใหม่แต่เป็นเพราะเจอกันแล้วรู้สึกเหมือนพบน้ำเย็นหรือไอร้อนมากกว่ากันต่างหากเมื่อมีเรื่องผิดใจกันขอให้นึกถึงข้อดีของกันและกันให้มากนึกถึงวันที่เริ่มรักกันใหม่ๆและที่สำคัญไม่ว่าจะทะเลาะกันยังไงก็ขอให้หยุดไว้แค่เรื่องปัจจุบันอย่าขุดคุยเรื่องอดีตความรักหากใช้แต่ความอดทนสักวันคงหมดแต่หากใช้ความเข้าใจว่าทุกคนมีความต่างแล้วปรับตัวเข้าหากันนานแค่ไหนความรักก็ไม่มีวันหมด